สำหรับคนรักแมวนะคะถ้าใครได้เลี้ยงแมวหลายตัวจะรู้ความสัมพันธ์ของมันความน่ารักของมันตัวนี้นี่ไม่ใช่แมวมันนะคะแต่มันส่วนเล่นเหลี่ยมเลยค่ะแต่มันแปลกแมวมันเป็นเป็ดเมียนี่ตัวเมียนี่ค่ะนี่แต่มันแปลกกันมันรักของมันดูแลเหมือนลูกเลยไม่ใช่ลูกของมันนะมันแปลกนะแม่นะพอเลี้ยงไล่ตัวเลยรู้นิสัยมันถ้าคนไม่เคยสัมผัสไม่เคยเลี้ยงกับมาเลยนะมันน่ารักไงเป็นไงมันน่ารักเหมือนกันไอ้บุญก็แปลกไงแต่ลูกเองมันแปลกดี